สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้าจากมีสกูชี่ช็อปนะคะเดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าเกิดจะท้ามาให้ CR ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไปดูคนอื่นมาแล้วมาท้าเราก็จะให้ CR ด้วยนะคะก็ไม่มีชื่อแท็กอีกแล้วนะคะก็ขอเรียกสกูชี่แท็กธรรมดานะคะมีทั้งหมด5ข้อนะไปดูข้อแรกกันเลยนะคะข้อแรกสกูชี่ที่ไม่สโลว์5ชิ้นนะคะไม่สโลว์ก็จะเป็นนี้เลยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นอันนี้ไม่สโลว์เหมือนกันอันนี้เหมือนกันค่ะอันนี้ก็ไม่สโลว์อันนี้เป็นแต่มันก็สโลว์นิดนึงนะคะอันเนี้ยโอเคชิ้นที่5นะคะก็จะเป็นนี่เลยไม่ค่อยสโลว์นะต่อไปนะคะข้อ2นะคะสกูชี่ที่ไม่ชอบ7ชิ้นนะคะไม่ชอบ7ชิ้นก็ชอบทุกชิ้นนะคะขอข้ามนะคะข้อ3สกูชี่ที่ชอบ10ชิ้นนะคะก็ชอบทุกชิ้นนะคะขอข้ามเหมือนกันค่ะต่อไปข้อที่4นะคะสกูชี่ที่ตำหนิโหด4ชิ้นนะคะชิ้นแรกเป็นอันนี้เลยบันคาวาอิมันก็โหดนะแต่ถือว่าไม่โหดมากอะไรเงี้ยแต่เอามาเหอะแล้วก็จะเป็นอันนี้ขนมปังอันนี้จริงๆมันก็ไม่ค่อยโหดนะคะแต่มันก็มีตำหนิแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกกล้องสักเท่าไหร่ก็เลยเอามานะคะต่อไปชิ้นที่3เป็นอันนี้โหดมากที่สุดเลยอ่ะนี่นะคะต่อไปชิ้นที่4ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะนี่เพื่อนให้มานะสโลนะคะต่อไปข้อ5ข้อสุดท้ายนะคะสกูชี่ที่เล็กที่สุด5ชิ้นแรกเป็นมินิโรยัลซอฟอันนี้มันก็ไม่เล็กที่สุดนะแต่มันไม่เล็กที่สุดอะแต่ว่ามันเล็กที่สุดในคอลเลกชันเราอะมันไม่เล็กที่สุดในของคนอื่นแต่ของเรามันเล็กสุดแล้วยังไม่สุดหรือเปล่ามันจะมีเล็กกว่านี้แล้วก็เป็นขนมบันนะคะบันไม่ใช่ขนมก็แครอทค่ะแครอทก็แข็งๆนะคะชิ้นที่3ชิ้นที่4นะคะน่าจะ4เป็นอันนี้นี่เล็กสุดเลยนะพูดเข้าใจไหมเนี่ยโอ้ชิ้นสุดท้ายเป็นเต่านะคะน้องเต่าสีชมพูก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย